สวัสดีครับผมรักช่อง Tech Adopt นะครับก็สวัสดี FC ทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ทำคลิปเกี่ยวกับการขยายความหรือตอบคำถามของเพื่อนที่อยู่ในช่องของเรานั่นเองนะครับนะพอดีนะวัน2 วันก่อน1 วันก่อนเนี่ยได้โพสต์คลิปหนึ่งนะครับที่บอกว่า FortiGate 400F 2ชุดทำ SA ครับนะครับก็มีเพื่อนของเราเนี่ยทำคลิปอธิบายหน่อยได้ไหมครับอันนี้คือคำถามนะครับแล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งบอกว่าโปรเจกต์ใหญ่ครับอาจารย์นะครับก็เดี๋ยวมาเล่าให้พวกเราฟังเพื่อจะได้ความรู้และประสบการณ์นะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องเล่าให้พวกเราฟังเพื่อที่จะได้ความรู้ในเชิงแนวทางวิธีคิดมากกว่าที่จะเป็นเรื่องสิ่งของหรือต้องเป็นแบรนด์นั้นแบรนด์โน้นแบรนด์นี้ก่อนนะครับก็ต้องบอกว่าที่ผมทำคลิปให้ดูนะครับสั้นๆแบบนี้เนี่ยเพื่อสื่อสารให้รู้ว่าในช่อง Tech Adopt เองนะครับก็ต้องบอกพวกเราว่าช่อง Tech Adopt เองเนี่ยไม่ใช่ช่องที่เราเองเนี่ยมีความรู้ด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้นนะแต่เป็นช่องที่ผมเองเนี่ยแล้วก็ทีมในช่อง Tech Adopt เองเนี่ยเราเองเนี่ยมีความรู้ที่เกี่ยวข้องกับระบบ IT ทั้งระบบนะครับระบบไหนบ้างไฟวอลเนี่ยเป็นเรื่องที่เราเจอมาเยอะและทำมาเยอะเช่นเดียวกันนะครับเรื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับเรื่องเซิร์ฟเวอร์เนี่ยถ้าบอกว่าเซิร์ฟเวอร์เองเนี่ยผมเองยังไม่ได้พีเฟอร์นะครับว่าเป็นแบรนด์อะไรแต่กับการที่เราจะเลือกแบรนด์ไหนๆเองเนี่ยเราจะมาดูซิว่าแบรนด์นั้นๆเองเนี่ยตอบโจทย์บริการของเราหรือเปล่าตอบโจทย์บริการหมายความว่าเมื่อเรา select แบรนด์ในท้องตลาดอาจจะมี HPE แบรนด์ Dell แบรนด์ Lenovo หรือแบรนด์อะไรก็ตามอื่นๆที่ไม่ได้พูดถึง strategy ในการเลือกเทคโนโลยีเหล่านั้นที่เรานำมาดีไซน์ในระบบที่เรา deliver ให้ลูกค้าเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเทคโนโลยีที่เราเลือกอันที่หนึ่งก็คือ1เมื่อเลือกแล้วเทคโนโลยีนั้นสามารถที่จะดึงมาและออกแบบให้ระบบเองเนี่ยทั้งในแง่ของฮาร์ดแวร์เองมาดีไซน์แล้วเนี่ยมันมีอุปกรณ์หรือดีไซน์เนี่ยแมทช์กับสิ่งที่เราต้องการแมทช์ก็คือแน่นอนว่าเซิร์ฟเวอร์นี้มันใส่ CPU ได้เหมือนกันใส่ดิสได้เหมือนกันใส่เน็ตเวิร์กได้เหมือนกันใส่ต่างๆแต่มันก็ไม่เหมือนกันนะอันนี้มันขึ้นอยู่กับคนดีไซน์มันขึ้นอยู่กับคนออกแบบคนที่ต่อให้เอาสินค้าแบบเดียวกันมาแล้วมาออกแบบเพื่อตอบโจทย์ปัญหาของพวกเราทั้งหลายทั้งปวงไม่เหมือนกันหรอกครับผมบอกเลยผมกล้าพูดนะครับว่าต่อให้คุณขายยี่ห้อเดียวกันแต่ให้คุณมีความต้องการที่จะแก้ปัญหาใดๆก็ตามคนที่มานำเสนอของคุณอาจจะมียี่ห้อเดียวกันก็ได้แต่ผมบอกเลยครับว่าเรื่องยี่ห้อหรือเรื่องแบรนด์หรือเรื่องฮาร์ดแวร์เป็นเรื่องที่สำหรับผมนะครับแน่นอนว่าแบรนด์ทุกแบรนด์ดีแต่แตกต่างกันแต่ลงรายละเอียดลึกๆให้พวกเราเข้าใจนะครับสมมติผมเลือกใช้แบรนด์กอไก่ผมเลือกใช้แบรนด์กอไก่เพราะว่าแบรนด์กอไก่หนึ่งเมื่อเลือกใช้แล้วแบรนด์กอไก่มีเทคโนโลยี strategy หรือ roadmap ว่าคุณซื้อฉันในวันนี้ฉันยังพัฒนาฉันยังคงเป็น leader ใน segment Magic Quadrant สมมติผมจะอ้างอิงอะไรล่ะผมอ้างอิงอะไรนะ Gartner เหรอโอเคผมรู้ว่าคุณอยู่ใน Magic Quadrant Magic Quadrant บอกว่าคุณขายเยอะมากที่สุดในโลกและคุณขายเยอะที่สุดในไทยสมมตินะฮะเราได้ information มาหมายความว่าไงเมื่อผมซื้อของคุณมาสิ่งหนึ่งที่ผมต้องได้ก็คือ service ที่น่าจะดีถ้าคุณซื้อแบรนด์ใดๆก็ตามแล้ว service ไม่ดีคุณจะซื้อไหมครับคุณอาจจะซื้อเพราะคุณไม่รู้และคุณจะมีบทเรียนแล้วหลังจากนั้นคุณไม่ซื้อถูกไหมเราเองก็เหมือนกันเรามีประสบการณ์กับทุกหลากหลายแบรนด์เราก็จะคัดเลือกว่าแบรนด์ใดๆก็ตามที่ตอบโจทย์คือ1ซื้อมาแล้วบริการหลังการขายดีเราโอเคบริการหลังการขายดียังไงฮาร์ดดิสก์พังอะไรในสินค้าที่เราซื้อพังแล้วก็สามารถที่จะมาเสิร์ฟตาม Service Level Agreement ได้เจ๋งเราก็ให้คะแนนแล้วเราก็ดูว่าโอเคในภูมิภาคของเราในอย่างเช่นผมอยู่ภาคเหนืออย่างเงี้ยผมอยู่เชียงใหม่อย่างเงี้ยนะครับมันมีความน่าคิดว่าสมมุติเราซื้อยี่ห้อ D-Doc
แต่ในขณะที่ยี่ห้อ L ยี่ห้อ H อาจจะไม่ได้ขายเยอะในภูมิภาคเชียงใหม่คำถามของผมถามกลับไปคือสินค้าที่ขายดีมีคนใช้เยอะในเชียงใหม่กับสินค้าที่ขายได้กระปิดกระปอยขายได้น้อยนะครับเขาจะสแปร์อะไรให้คุณเท่าเทียมกันไหมต่อให้เขามาสัญญากับคุณยังไงก็ตามว่าผมจะอย่างนั้นอย่างนี้มีอะไรถ้าคุณแจ้งเคลมนั่นนี่คำตอบคือไม่เท่าครับเพราะว่าคนเวนเดอร์ไหนก็ตามที่มันมีการขายเยอะการสแปร์อะไรจะถูก forecast แล้วถ้าสมมติว่าคุณจะ prove ก็คือเมื่อคุณของเสียที่คุณใช้ของยี่ห้อนั้นฮาร์ดดิสก์เสียแรมเสียดิสก์เสียหรือแม้กระทั่งเมนบอร์ดเสียนะครับเขาสามารถที่จะเบิกอะไรให้คุณแล้วก็สามารถทำ service level ตามที่เขาการันตีได้อันนั้นสำคัญน่าใช้อันที่สองคือเมื่อคุณใช้ของเข้าไปแล้วนะครับพบว่า capacity ของคุณเองเนี่ยมัน capacity ของคุณเองเนี่ยก็คือ hard disk ไม่พอแล้วคุณมีสล็อตเหลือเดิมที่คุณเคยซื้อ hard disk นี่ 20,000 บาทต่อก้อนนะครับเพราะว่า2 ปีผ่านไป hard disk อันนี้ซื้อไม่ได้หมายความว่าไงฮะหมายความว่าระบบของคุณไม่สามารถขยายพื้นที่หรือ capacity ได้นะอันนี้อันตรายเลยนะฮะเพราะไม่มีของขายไม่มีของที่จะมาการลงทุนของคุณนั้นสูญเปล่าถูกไหมครับดังนั้นปัจจัยที่คุณจะต้องคิดและคำนึงถึงก็คือว่าเวลาคุณซื้อไปแล้วคุณยังสามารถซื้ออะไรหาซื้ออะไรได้ใน1-2-3 ปีหลังจากคุณหมดประกันหรือ2 ปีหลังจากที่คุณซื้อ1 ปีหลังจากที่คุณซื้อยังสามารถซื้อพาร์ทนั้นได้เนี่ยโอเคราคาเองเนี่ยสมเหตุสมผลไม่ใช่เวอร์เกินไปกลายเป็นสแปร์พาร์ทที่หายากแล้วราคาสูงอันนี้ก็ไม่โอเคอันนี้ผมอยากจะบอกนะและอีกอย่างหนึ่งก็คือในลองเทอมคุณซื้ออุปกรณ์นี้มาประกัน3 ปีหรือ1 ปีก็แล้วแต่พอคุณจะซื้อขยายประกันปีที่4 ปีที่5ดันซื้อไม่ได้เคสที่1เคสที่2ก็คือว่า5 ปีดันซื้อไม่ได้ซื้อประกันไม่ได้อย่าลืมนะครับว่าเราซื้อของมาเราเข้าใจระบบของเรารู้เลยว่า workload ของระบบในธุรกิจเราเนี่ยต่อให้อีก5 ปีเองก็ไม่ได้มากกว่านี้แล้วธุรกิจเองก็ไม่ได้มีปัญหาเพราะในแง่ของเทคโนโลยีเช้งบางทีเราไปทำเรื่องการตลาดแต่ซอฟต์แวร์อาจจะเหมือนเดิมก็ได้และซอฟต์แวร์เราดีไซน์ในช่วงยุคที่มันเป็น HTML5 หรือเป็นเว็บแอปพลิเคชันมันไม่ได้มีปัญหาเลยเราอาจจะไม่ได้เปลี่ยน GUI ใหม่ให้มันแมทช์ตามกาลสมัยแต่มันก็ยังทันสมัยอยู่ดีดังนั้นหมายความว่าระบบของเราเองก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนถูกไหมนั่นสำคัญดังนั้นเนี่ยฮาร์ดแวร์อินฟราสตรัคเจอร์หรืออะไรก็ตามที่เราซื้อเนี่ยนะครับผ่านไปหลายๆปีแล้วอาจจะต่อ Maintenance Agreement หรือ MA อะไรพังเปลี่ยนได้นั่นโน่นนี่หรือต่อให้เราไม่ได้มีงบประมาณหรือขาดแคลนงบประมาณพอไปหาอะไรมันก็จะมีขายบางแบรนด์นี่ไม่มีนะครับอารมณ์เหมือนเราซื้อรถนะครับแบรนด์ใหม่ๆในตลาดยังไม่มีศูนย์บริการเลยแต่ดูเทคโนโลยีล้ำเหมือนกันนะฮะแต่ว่าพอซื้อมาปุ๊บปรากฏว่าไปเกิดอุบัติเหตุมาจะเคลมของชิ้นนั้นมันดันไม่มีเพราะอะไรนะครับรถยี่ห้อนี้รุ่นนี้อาจจะขายแค่ครั้งเดียวในไทยคุณอาจจะเป็น100 คันหลังจากนั้นเนี่ยขายไม่ได้เลยมีปัญหาคุณจะไปซื้อน็อต1 ชิ้นที่เข้ากับไอ้ตรงนี้มันอาจจะไม่มีอันนั้นก็คือความการลงทุนที่ผิดพลาดเหมือนกันอันนี้ผมก็อยากเล่าให้พวกเราฟังกลับมาที่ตรงนี้ที่ต่อหน้า FortiGate 400F 2 ชุดตรงนี้ทำ HA นะครับทำ HA หมายความว่า High Availability อุปกรณ์2 ตัวนะครับมีการเชื่อมต่อทั้ง Physical Logical แบบเดียวกัน HA ที่จะทำตรงนี้เนี่ยในหน้างานจริงๆเนี่ยแม้เราทราบนะครับว่าจะต้องทำ HA แบบ Active แต่หน้างานจริงๆไม่พร้อมนะครับลักษณะหน้างานจะทำ HA แบบ Active Standby นะครับ Active Standby ในแง่ของ Physical การเชื่อมต่อสายต่างๆพยายามที่จะให้มีเหมือนกันบางอันก็ไม่พร้อมแต่ถ้าสมมติว่านะครับเกิดเหตุวิกฤตนะครับไอ้ที่สำคัญจะ
standby ไป active อัตโนมัติแต่บางอันที่ยัง priority ไม่สูงนะครับเนื่องจากมีเดียในช่วงเวลานี้นะในอนาคตเขาจะทำแบบ active ได้เขาก็จะค่อยๆสวิตช์จากอุปกรณ์ที่มัน active มาเป็น standby ได้นี่คือเคสนี้นะครับทำไมต้องเป็น FortiGate 400F ล่ะ FortiGate 400F เนี่ยก็ต้องบอกว่าลูกค้ากลุ่มที่ผมเจอมากที่สุดเนี่ยเป็น FortiGate ที่นี่แหละฮะ 400F ลงมาเนี่ยถ้าใหญ่มากกว่านั้นอาจจะเป็นมหาลัยแคมปัสอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าณปัจจุบัน 400F เอง performance เจ๋งมากดีมากเอาอยู่เพียงพอเหลือๆด้วยนะครับก็ต้องบอกพวกเราว่า Firewall 2 ชุดนี้ไม่ใช่ Firewall ชุดสุดท้ายที่หลายๆลูกค้ามีลูกค้าที่ให้ความสำคัญเรื่อง Security เขาไม่ได้มี Firewall แบรนด์เดียวนะเขามี Firewall หลายยี่ห้อถ้าคุณเป็นแบรนด์เดียวเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าคุณโดนเจาะอย่างเช่นคุณใช้ FortiGate อยู่คุณโดนเจาะอีกยี่ห้อหนึ่งก็เป็น FortiGate firmware หรือoperating system ของ FortiGate FortiOS รุ่นเดียวกันเลยโดนแฮ็กอย่างง่ายๆ2 เด้งเป็นต้นนะครับดังนั้นลูกค้าที่เขา Secure มากๆเขาไม่ใช้ FortiGate ยี่ห้อเดียวหรอกเขาใช้หลายยี่ห้อใช้หลายแบรนด์นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆถามพี่ก็ที่ถามว่าอ้าวแล้วทำไมใช้ FortiGate จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องถามย้อนกลับไปในแต่ละบริบทของพวกเรานะว่า1ณวันนี้คุณเองเนี่ยเป็น Network Engineer ใช่ไหมคำถามคือคุณเป็น Network Engineer หรือคุณเป็น Firewall Security Engineer ก็แล้วแต่คำถามคือคุณเก่งเรื่องอะไรตอนนี้คุณจับแบรนด์ไหนโอเคสุดคุณดูยี่ห้อไหนดีสุดดีสุดไหมไม่ใช่คุณเชี่ยวชาญยี่ห้อไหนเพราะอินเทอร์เฟซมันต่างกันคุณเคยทำ Palo Alto เจ๋งมากคำถามคือคุณจะซื้อ Palo Alto หรือคุณจะซื้อ FortiGate ล่ะองค์กรนั้นมีโอกาสที่จะซื้อ Palo Alto ก่อนเข้าใจใช่ไหมหรือคุณใช้ Firewall ยี่ห้ออะไรล่ะใช่ไหมครับเคสนี้ก็เหมือนกันนะแต่แน่นอนว่าคนที่ทำมันต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับ Firewall นี้เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับมันแล้วเขา trust และเขารู้สึกว่ามัน security แล้วมันจัดการง่ายสำหรับเขามันโอเคแต่ในขณะเดียวกันนะตรงเนี้ยจะเอามาใช้นะสถานการณ์ตรงนี้นะเขาเลือกใช้แบบนี้แต่อีกสถานการณ์หนึ่งโอเคเขาอาจจะไม่ใช้แบรนด์นี้แล้วเขาอาจจะไปใช้อีกแบรนด์หนึ่งด้วย compliance ว่าคุณจะมียี่ห้อเดียวได้ยังไงนะถ้าได้แล้วถูกแฮ็กแล้วทำไงไอ้พวกนี้ก็จะมีมาด้วยสำหรับบริบทขององค์กรต่างๆเนี่ยยิ่งองค์กรใหญ่ๆมากนะครับคุณก็ต้องมีเรื่องพวกนี้ว่าแบรนด์ของ Firewall ที่คุณใช้จะต้องไม่เป็นแบรนด์เดียวกันเพียงแค่ไอ้ตัวอย่างเนี่ยที่นำเสนอคือ 400F มันเป็นเริ่ม medium ถึง large แล้วที่ใช้ทราฟฟิกมันเยอะนะครับอีกอันนึงที่ผมอยากจะบอกพวกเรานะครับผมเคยแก้ปัญหาให้ลูกค้าผมเองเนี่ยใช้ FortiGate เขาเรียกว่าอะไรนะ FortiGate 200D อยู่เมื่อ3 ปี 4 ปีมาแล้วนะครับปัจจุบันผมยังให้บริการลูกค้าผมอยู่นะรายนี้นะครับก็ยัง trust กันอยู่ที่จะให้บริการเขามี FortiGate 200D อยู่2ตัวทำ HA เหมือนกันแต่ FortiGate 200D เนี่ยแน่นอนว่าในห่วงเวลาที่ผ่านมาที่เขาซื้อแล้วใช้ต่อ MA ทุกปีนะครับปัญหาคือว่า FortiGate 200D เนี่ยมันไม่สามารถที่จะต่อ MA ต่อได้เพราะมัน end of support แล้วไม่มีอัปเดตให้เขาแล้วลูกค้าก็มาปรึกษาผมว่าไปยังไงดีนะครับเขาอาจจะชง budgeting 1ไว้เพื่อที่จะทำการต่อ MA แต่มันดันไม่ได้แต่ด้วยเหตุผลที่ว่ามันไม่สามารถต่อ MA ได้เขาบอกว่าถ้าชงลองดูว่าถ้าซื้อใหม่จะเป็นยังไงเดิมทีคุณมี FortiGate 200D ถ้าคุณจะซื้อใหม่เพื่อนๆน้องๆพี่ๆจะซื้ออะไรคุณจะต้องซื้อซีรีส์200ใช่หรือไม่ใช่เหตุผลคือคุณไม่กล้าเสี่ยงหรอกที่จะไปซื้อซีรีส์ต่ำกว่านั้นถูกไหม
คุณไม่กล้าเสี่ยงหรอกผมกล้ารับประกันเลยคุณไม่กล้าเสี่ยงหรอกแต่คุณจะกล้าก็ต่อเมื่อคนที่ไปนำเสนอคุณมีความมั่นใจแล้วก็มีข้อมูลที่แน่นที่จะดีเฟนต์คุณซึ่งแน่นอนว่ากับการที่คุณเชื่อไอ้คนนั้นที่มาดีเฟนต์ว่าโอเคนะตอนนี้คุณใช้200ดีด้วยบัดเจ็ตติ้งที่คุณมีต่อ MA คุณตอบไม่ได้ถูกไหมเอางี้เท่าที่ผมดูสเปค Data Sheet มันเนี่ย 200D เนี่ยสเปคมันแย่กว่า 100E ตอนนี้และแย่กว่า 100F ตอนนี้ด้วยนะ 200D ตอนนั้นนะพอผมเห็นทั้งนั้นเดิมทีต้องไปดู workload ของ 200D ว่ามันเท่าไหร่มันกิน CPU หรือกิน memory ไหมหรือมันมี policy อะไรพิสดารอันนี้ผมเคยไปดีเฟนต์มาผมกล้าฟันธงเลยว่าเอางี้แล้วกันคุณใช้ 200D ณ ปัจจุบันตอนนี้เป็น 200E ปัจจุบันรหัส F นะตอนนั้นที่ผมคุยคือ E ผมแนะนำว่าคุณไม่ต้องไป200คุณ 200D คุณไป 200E หรือ 200F คุณไม่จำเป็นต้องไปอันที่1งบไม่ได้อันที่2คือ workload เอาเข้าจริงถ้าไปดู FortiGate เวอร์ชัน 200E ใหม่มันก็เจ๋งมากมันก็แรงมากดีแหละแต่ถ้ามาเทียบดูด้วยแรงบีบเค้นก็คือ budgeting ที่ทำไว้ที่เขาเคยทำงบต่อ MA เขาอาจจะต้องหาเงินมาเพิ่มอีกเยอะเลยมันลำบากแต่ถ้าคุณถอยลงมา 100E ตอนนั้นนะฮะคุณก็สามารถที่จะซื้อ 200E 2 บล็อกได้อาจจะเพิ่มตังค์นิดหน่อยจริงๆลูกค้าเองก็มีเหตุผลถ้าไปเทียบสเปคดีๆนะครับมีเหตุผลเลยที่แต่เข้าไปไม่ได้เพราะเขาตอบคำถามตรงนี้แบบเห็นด้วยในเชิงเขาต้องตอบคำถามผู้ใหญ่และมันต้องมีคนกล้าเอาคอขึ้นเขียงว่าคอนเฟิร์มว่าคุณไม่ซื้อรุ่น200ก็ได้ 200E คุณมา 100E ก็ได้ด้วยเหตุผลอะไรนะครับสิ่งที่ผมทำซัพพอร์ตก็คือก็แน่นอนในเชิงเอกสารสเปคก็ไปคอมเพลให้ดูว่า 200D กับ 100E มันสเปคมันต่างกันยังไง CPU เท่าไหร่อะไรไงทำ VDOM ทำได้เหมือนกันไหม policy ต่างกันไหมมีปัญหาอะไรยังไงไหมผมทำซัพพอร์ตไปผ่านประเด็นที่2นะครับแม้ว่าเรานะครับเห็นว่า 100E เองเนี่ยมันสเปคดีกว่า 200D มันวางใจไม่ได้ไงมันวางใจไม่ได้ว่ามันจริงหรือเปล่าเพราะมันเกรดต่างกันซีรีส์มันต่างกันผมก็ทำการเบิกกับพาร์ทเนอร์เบิกกับดิสติบิวเตอร์ผมก็คือเวนเดอร์ดิสติบิวเตอร์ผมนั่นแหละผมก็ได้อุปกรณ์มาและเอาไปคอนฟิกให้เหมือนกันเลยแล้วคัตออฟให้มาใช้อุปกรณ์ใหม่ที่เป็น FortiGate 100E พบว่าไอ้ที่กังวลอยู่นะครับทั้ง VPN ทั้งอะไรต่างๆว่า CPU จะพีคแรมจะพีคบอกเลยฮะนะว่าวันที่มันหนักหน่วงสุดสิวๆมากพบว่าลงทุน 100E ดีกว่าผมก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าโอเคไอ้ตรงนี้เนี่ยผมได้ทำคลิปอธิบายคุณมอสแล้วนะคุณมอสอะไรเนี่ย K396 เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเรื่อง 400F หรอกมันดูเหมือนผมอวดอ้างว่าผมได้ขาย 400F แต่ผมเคยขายซีรีส์สูงกว่า 400F มาแล้วล่ะแต่มันไม่ใช่สาระหรอกมันสาระมันอยู่ตรงที่ว่าที่ผมเล่าให้ฟังคือนี่ไงฮะเอา 100E 2 ตัวทำ HA มาแทน 200D จ่ายถูกลง performance ดีขึ้นลูกค้านี่บอกผมเลยว่าขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากแล้วเขาเองก็ได้จ่ายค่า MA ต่างจากไอ้ตัว 200E มันจะมีใครสักกี่คนล่ะครับที่ทุ่มทุนทุ่มเทในการที่จะทดสอบรีเสิร์ชหาของมาให้เทสแล้วก็กล้าฟันธงว่าแทนคุณเคยใช้ 200D มันมีไอ้หน้าไหนหรอครับกล้าฟันธงก็บอกบริษัทให้ของผมให้รู้เลยบริษัทผมอยู่เชียงใหม่นะครับชื่อ White Solution Consulting นะครับกล้าบอกแบบ
ภาคภูมิใจเลยในฐานะที่ผมมาทำช่อง Tech Adopt เนี่ยลูกค้าบอกผมเลยว่ามันไม่มีใครหน้าไหนกล้ามารับประกันหรอกนี่หาของมาให้เทสและยืมเป็นเดือนและท้ายที่สุดก็เขาเห็นความตั้งใจของผมและท้ายสุดก็ได้ออเดอร์ในการที่ไปรีเพลและคอนฟิกเป็นเซอร์วิสนั่นแหละเป็น professional service ในการไมเกรต firewall และใช้อยู่ณปัจจุบันส่วนในอนาคต workload มันจะปรับเปลี่ยนนั่นโน่นนี่ต่างๆนะครับเราก็ไปดูหน้างานกันว่า workload มันเป็นอะไรติดปัญหามันคืออะไรนะทุกวันนี้ใช้ security ที่เกี่ยวกับ FortiGate เนี่ยเต็มสูบเลยนะครับทั้ง FortiCloud FortiClient FortiEndpoint Forti นั่นโน่นนี่ Forti ยังไม่ใช่ FortiSIEM ยังไม่ใช่แต่เยอะพอสมควรอันนี้ก็แค่เป็นแบรนด์หนึ่งยี่ห้อหนึ่งที่เรามีความรู้แล้วก็ไป approach แล้วเขาก็เห็นคุณค่าของเราแล้วก็ deliver นะครับดังนั้น 400F ทำ HA ในโหมดนี้ที่ทำก็คือ Active Standby แล้วในอนาคตนะครับเมื่อจัดการเรื่องมีเดียแบบ Physical พร้อมก็จะเป็น Active เท่านั้นแหละนะครับและผมเองเนี่ยก่อนหน้าที่จะได้นะครับความกรุณาจากลูกค้าที่ส่งมอบให้เนี่ยก็ทำงานเยอะเหมือนกันตอบคำถามเยอะและทดสอบเยอะเหมือนกันนะครับแน่นอนว่าลูกค้าเก่งมากคำถามที่ถามมาแต่ละดอกนี่แบบว่าจุกๆนะครับก็ยอมรับในผมและทีมงานผมที่ค่อนข้างที่จะนะครับใจเย็นแล้วก็เราเองก็ไม่ยอมแพ้และในที่สุดเองเนี่ยด้วยที่เรามีคาแรคเตอร์ที่จริงๆไม่ใช่ว่าคุยกันมีคำถามแล้วกลับมาทำการบ้านแล้วตอบแต่เราสามารถตอบณจุดนั้นได้ว่ามันคืออะไรยังไงนะครับที่เราแตกต่างนั่นคือสิ่งที่ผมมีดังนั้นอยากให้เพื่อนๆติดตามช่อง Tech Adopt ไปเรื่อยๆฮะติดตามไปเรื่อยเพราะว่าความรู้ที่เรามีเนี่ยนะครับถ้าคุณฟังวันหนึ่งคุณอาจจะเดือดร้อนผมเองในฐานะที่ทำช่อง Tech Adopt อาจจะไปเซอร์วิสคุณก็ได้หรือคุณอาจจะเห็นความรู้จากที่ผมกล้าฟันธงตรงนี้คุณเอาไปใช้งานก็ได้นะครับอยากจะให้เพื่อนๆฟังคลิปตรงนี้ชอบช่อง Tech Adopt นะคุณก็ควรจะแชร์ไปเยอะๆนะครับหรือไม่ก็มาซับมิตนะครับเป็นจอยช่อง Tech Adopt สนับสนุนช่อง Tech Adopt ไปเลยในอนาคตผมจะเริ่มทำคอนเทนต์ที่ให้เฉพาะเมมเบอร์นะครับผมจะเอามาโปรยว่าไอ้พวกเราเนี่ยที่ดูฟรีๆเนี่ยคุณได้อะไรแต่ถ้าเมมเบอร์ผมเนี่ยที่เขากรุณาซัพพอร์ตช่องผมเนี่ยผมจะให้เขามากกว่าแน่นอนสำหรับคลิปนี้ผมต้องเอาไว้ก่อนฮะจากเรื่อง FortiGate 400F 2 ชุดทำ HA อยากให้มีคนทำคลิปอธิบายผมทำแล้วนะและตอบคำถามเชิงการมีคุณค่าให้กับพวกเราหวังว่าประโยชน์ตรงนี้จะตกแก่พวกเราและองค์กรที่เราทำงานอยู่นะครับสุดท้ายซื้อของจากใครได้ของก็จริงแต่ไม่เหมือนกันเพราะบางครั้งเราเห็นแค่ของเรามองเปรียบเทียบ Apple กับ Apple ที่ของไม่ได้เพราะข้างในมันยังมีเรื่องหัวเรื่องวิธีคิดเรื่องมันสมองเข้าไป deploy ไป implement ถ้าอาจจะแตกต่างกันเอาพูดก็แตกต่างกันประเด็นคือไอ้คนที่คุณซื้อของกับเขานั่นแหละได้ของมามันในสมองมันมีอะไรบ้างล่ะมันมีแต่แบงค์และได้ขายของและคุณต้องมารับกรรมเองหรือคุณควรจะดีลกับคนที่มันมีความรู้ความเข้าใจอย่างดีช่วยคุณทำงานรวมทั้งให้ความรู้คุณด้วยคุณจะเลือกใครดังนั้นอย่าไปคิดว่าแค่ซื้อของจากบริษัทไหนได้ของเหมือนกันความคิดนี้โคตรไม่ใช่เลยนะอันนี้ยุคพระเจ้าเห่าและความเชื่อนี้นะครับดังนั้นก่อนที่คุณจะซื้อของจากใครดูครับว่าเขาเก่งมีความรู้และคอยแนะนำคุณช่วยคุณได้จริงหรือเปล่าหรือหลอกขายของโอเคไหมฝากไว้ด้วยครับเพราะมันจะเกิดประโยชน์กับองค์กรเรามากเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ